สวัสดีครับพายุกำลังมาแล้วครับตอนนี้ก้อนเมฆลอยเร็วมากครับทั้งนี้เมฆดำขณะนี้เวลา5:44 นาทีนกบินวันเลยแต่ว่าแต่เกาเบิ่งพวงนกนี่มันจะแจ้งเอียงจักอย่างหนึ่งตอนนี้ครับบนหลังคาบ้านของกำนันแจ่มตอนนี้มองขึ้นไปเหนือท้องฟ้าพายุกำลังมาคิดว่านะครับนกแตกห้างบินวันเลยคิดว่าค่อยดูอีกจักระยะหนึ่งครับผมต้องเข้าไปในรบที่ปลอดภัยละลมแรงเบิ่งจากต้นไม้ตอนนี้นายหนวดไปขายของผมคงจะอยู่หลบอยู่ในบ้านตอนนี้ลมแรงครับสังเกตมีข้อสังเกตคือตอนหนึ่งคือมีฝูงนกนะครับมีฝูงนกบินวันเลยก็คงจะมีเสียงลมพายุเมื่อนี้เป็นวันที่19วันที่19 เมษายน 2561อันนี้เป็นเมฆเคลื่อนมาก่อนใหญ่ดำนะครับเป็นช่วงที่คนเลิกงานแล้วก็กำลังจะเข้าบ้านเบิ่งฝูงนกครับสังเกตเบิ่งนกบินวันเลยทางด้านนี้บ่ลมแต่ว่าด้านนั้นครับด้านฟังข้างนั้นที่ลมมันมาจากถนนลมแรงแล้วบางทีต้นไม้ที่อยู่หลังบ้านตะอุตอนนี้ลมพายุก้อนเมฆรู้สึกว่าลอยไปเร็วมากครับมื่อนี้นายหนวดได้ยินข่าวว่าจะไปทางตลาดนัดบ้านโน่นสูงใบเตยเข้าอยู่ในบ้านป้าปู่เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านค่ะเข้าในบ้านนะนั่นคุณย่าอยู่นั่นไปหาคุณย่าไปอยู่กับคุณย่าตอนนี้กำลังซ่อมมึงพฤติกรรมอยู่ครับอันนี้ผมบ่ได้ปิดคลิปบ่ได้หยุดคลิปนะครับทั้งคนรู้สึกว่าลมมาแห้งครับพายุฤดูร้อนวันแต่ว่าดึกตอนนี้ได้ยินเสียงพายุมันพัดผ่านเสาโทรศัพท์นะครับอันนี้เป็นสังกะสีปิวไปจากกองไม้ตัวนี้โอ้นั่นได้ยินเสียงชัดเจนครับสิเป็นครับเสียงพายุได้ยินเสียงชัดเจนพายุซึ่งมันนะครับไปห้อมนั่นนะครับทั้งใดก็จะมาทั้งนี้เด้อ
ก็ลบไพ่ขึ้นกันครับลบอยู่ในบ้านบังกำแพงอยู่ถ้าผมยื่นโทรศัพท์ออกไปข้างนอกก็คงจะเกิดกระแสลมพัดพอสมควรนะครับต้องผมไปฮอตคนแล้วครับแป๊บเดียวไปฮอตคนแล้วเพราะเสียงพายุตอนนี้มาทั้งนี้ทั้งด้านนั้นเงียบทั้งด้านนั้นสงบเสียงลมพัดต้นไม้แล้วก็พัดเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์นะครับมีฟ้าแล้วตั้งคนคงจะมีฝนตกตามมาอันนี้เป็นด้านทิศเหนือทางที่มันมืดๆคงจะเป็นถนนมิตรภาพอุดรหนองคายครับนกบินมาอีกแล้วครับมึงมูนกฟุ้งนกบินกลับมาทางนี้นะครับเบิงลงมาเป็นขบวนเลยฟุ้งนกบินกลับขึ้นมาบินตีกลับมาทางนี้ครับฟุ้งนกเบิงฟุ้งนกทั้งหมดก็เริ่มมืดแล้วก็เริ่มคิดว่าฝนจะตกนะลบเข้ามาในตัวบ้านกันครับคือผมลบอยู่ในหลังคาก็จะเสียวอยู่ตอนนี้ไม่ค่อยลมละแต่ทั้งคนได้ยินเสียงวู้ไข่ครับแป๊บเดียวก่อนเมฆไปไกลแล้วครับไกลมากซุ่มพ่อค้าแม่ขายก็คงจะเก็บเต็นท์เก็บยังครับภาวนาอย่าให้มันไปทั้งเขาขายของกันแล้วกันนะครับตอนนี้ฝูงนกเงียบมาแล้วครับนี่ฟุ้งหนึ่งฟุ้งนกฟุ้งนี่มาอีกละเนี่ยโอ้นี่ครับฟุ้งนกมันบินมาโอ้หลายเลยฟุ้งนกมันบินย้อนสวัสดกับขึ้นมาบินท่วนกระแสลมฟุ้งนกมาอีกแล้วครับฟุ้งนกบินท่วนกระแสลม
สียงนกอยู่ฟังนั่นห้องตอนนี้ต้องสงบครับต้องสงบแต่ว่าทางฝนคงจะตามมาก็มีฟ้าแลบฟ้าอย่างเดี๋ยวจะลอยมาเบิ่งกันครับตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับก้อนเมฆนี้นิ่งด้านนี้สงบนิ่งครับได้โตกับคุณยาหลานเป็นอีกพากันซ้อมเบิ่งพายุครับลมแดงไหมกลัวไหมคะกลัวอยู่ในนี้นะโอเคค่ะครับครั้งนี้ฝนตกแล้วครับฝนลงเมื่อกี้นี้ลงปกติเป็นอากาศยังไงที่ขาวคงจะเป็นฝนเป็นฝนนะครับข้างนั้นก็ไปไกลเลยครับลมพายุนี่ก็ถือว่าโอเคครับก็บ่มีเรื่องที่บ่น่านั่นเกิดขึ้นลูกเบิ่งเมฆลอยเมฆจังของลอยเวียนวนอยู่ครับมึงก่อนเมฆมันไหลเข้าไปทอดกันแล้วครับรอมึงเนี่ยเดี๋ยวมันก็มองที่เป็นขาวๆเดี๋ยวมันก็หายไปก็คงจะจอดกันนะครับไหลเข้ามาหากันครับกับไหลเกินกันเข้าไปมิดเรียบร้อยครับเกินกันมิดเรียบร้อยก้อนเมฆหรือว่าไหลแห้งพอสมควรทางนี้ครับทางบ้านของกำนันยามที่จอดรถอยู่ก็โอเคครับวันนี้ปลอดภัยก็รุ่นด้วยกันครับรุ่นพายุมากงวดนี้ก็คือว่าแห้งพอสมควรด้านนี้ก็เพิ่มก็ผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้ซ้ำอีกก่อนรุ่นพายุนะครับสวัสดีครับ